ลงมาเร็วลงได้ไหมเนี่ยแล้วคือบ้านอะไรอ่ะไหนมาเร็วลงมานี่เรามาที่ไหนเนี่ยหาดอะไรเนี่ยหาดอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่ได้หาดอะไรแม่ถามว่าหาดอะไรหาโตมา ไม่ใช่ครัวโลมาตรงนี้ครัวโลมาแต่หาดตัวอะไรฮันเตอร์อยู่กลางทะเลตัวอะไร หาดยักษ์นางยักษ์ผีเสื้อยักษ์ หาดอะไรนะเจ้าผีเสื้ออะไรพูดดิเช่าผีเสื้อยักษ์ เตอร์บอกสิตัวอะไร เช่า